2 ขาขาดีด้วย จะกินข้าวละ กินข้าวลง 2 ขาเดินหน่อยแล้ว ออกกำลังกายหน่อยมาขี้เตะเนี่ย มาวันนี้ แต่ว่าจะกินข้าวล้ำขนาดมาขี้เตะ ลุกขึ้นไหมลุกขึ้นไหม ใจเย็นใจตื่นใจเย็น เดินลงมาเดินจัด เดี๋ยวมันจะลูกเองถ้าเรามันพยายามอยู่โอ้มันดื้อ2 ขาได้น่ะเอาฝึกเอาฝึกเร็วลุกขึ้นโอ้ยเจ็บ เจ็บ